นี้เราจะมาส่องท่องกฎหมายของฐานค่านะคะฐานค่าก็มีมาตรา288กับ289 2มาตรานะคะ2มาตราค่ะ มาตรา288ผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องรับโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่15ปีถึง20ปีมาตรา289ผู้ใดอนุมาตรา1ฆ่าบุพการีอนุมาตรา2ฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่อนุมาตรา3ฆ่าผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการที่เจ้าพนักงานนั้นกระทำตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่บุคคลนั้นจะช่วยหรือได้ช่วยเจ้าพนักงานดังกล่าวแล้วอนุมาตรา4ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอนุมาตรา5ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้ายอนุมาตรา6ฆ่าผู้อื่นเพื่อเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการที่จะกระทำความผิดอย่างอื่นหรืออนุมาตรา7ฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดอย่างอื่นเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนก็ได้กระทำไว้ต้องรับโทษประหารชีวิตสวัสดีค่ะสำหรับฐานค่าของวันนี้ก็จบแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาท่องกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะลงคลิปวิดีโออีกนะคะสวัสดีค่ะ